ริงๆไม่ต้องฟังพ่อมากก็ได้ไอ้จริงคิดมันสิลูกคิดแบบมันมากแต่ดูเหมือนลูกมันจะคิดได้แต่ลูกไม่ทันแล้วหรอกเข้าเลยจ้าหัวติดหัวซ้ำอีกไส้ติ่งคิดเองบ้างมีสมองไหมลูกนั่งหมอกแกงรอเลยไหมลูกเอ้าทำไมล่ะไอ้หนูก็หมอกแกงหมดแรงเลยเหรอลูกเป็นต้นหัวนี่มันจิ๋งทำไมเอาละช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วลูกโชว์ท่าเด็ดลูกกูอยู่ไหนท่าเด็ดลูกท่าเด็ดตั้งท่าแล้วไว้ตั้งมา